เบื้องปลาพากันไหลมาน้ำเนี่ยครับฝนตกใหม่เนาะไหลมาโอ้ยหลายคักหลายคักคุณนะครับเป็นเส้นเป็นทางอยู่โอ้ปลาหน่อยฝนตกเมื่อคืนครับผมน้ำไหลลงไปบุ้นทานลงไปทางหน้าโอ้ยป่านี่ก็สีมายามตรงเนาะครับกำลังสีมากำลังจะไปยามสีมาเห็ดไหววางกับเว้นกับพอกไปลุ้นกันครับผมว่าสีได้บ่ป่ากำลังถึงนะป่าบุญกันนะครับว่าสีแต่โบเงาแล้วครับหลอดหนึ่งพยายามปลาน้องไม่เห็ดไวแล้วไหนไงไหนดูสิบ่ไอ้ท่านเนี่ยยามขึ้นมาพุ่นยุฝุ่นโอ้ยลงกับลงนี้ฟ้าขนาดเอาไปว่างหันด้วยนี่ฟ้าเกินขาดครับผมโอ้ยฝุ่นอยู่ฝั่งในฝุ่นอ่ะโอ้ยปักเขาหน่อยครับบ้ามันจะเป็นกันนะเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะครับว่าจะได้หลายซ้ำไหนไหนเนาะบันโอ้หลายครับอาจจะเบิ้งบ่ถนัดกันไหนนะครับเพราะว่ามาผู้เดียวเนาะนี่คือได้ถือกล่องให้ผลงานครับผมเชิงคูเลยโอ้คักโอ้ตัวงามมาเด้อผู้ใดอยากได้ไปมุกนอกไปมุกเด้อครับนี่คือแนวปลาครับผมปลาซิ่วปลาขาวหน่อยปลาคอปลาเค็งหน่อยปลาบนหาเสือวาสีร้ายปะนี่ครับน้ำไหลมาจากฝั่งนี้ครับผม
ฝนตกเมื่อคืนนี่นะครับน้ำเต็มเลยถนนกะขาดเดี๋ยวมาลุ้นกันไหมนะครับว่าเที่ยวต่อไปจะได้อีกบอนี่เอาไป3 รอบแล้วครับนี่รอบที่4เนาะโอ้ได้หลายได้หลายเดี๋ยวขอเอาไปบ้านกันนะครับเดี๋ยวจังสีมาถ่ายให้เบิ้งไหมเนาะสวัสดีครับ